เทคโนโลยีเอาฮาหัวเราะไม่ได้ร้องให้ไม่ออกเมื่อวันก่อนมีข่าวพิลึกคือเรือบรรทุกสินค้ายี่เผิง3ของจีนถูกนาโต้กล่าวหาว่าลากสมอเรือระยะทางกว่า160กิโลเมตรในทะเลบอลติกส่งผลให้สายเคเบิลใยแก้วนำแสง2เส้นขาดชำรุดที่ใช้สำหรับทำธุรกรรมการเงินและการรับส่งข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตนับล้านรายการกองทัพเรือในยุโรปจึงบังคับเรือจีนนี้ไปจอดสอบสวนที่สวีเดนสหภาพยุโรปยังบังคับให้บริษัทจีนถ่ายทอดเทคโนโลยีชั้นสูงโอนทรัพย์สินทางปัญญาให้กับธุรกิจในยุโรปและถ่ายทอดความรู้เริ่มต้นจากอุตสาหกรรมแบตเตอรี่ไฟฟ้าเรื่องแบล็กเมย์ประหลาดนี้มีมูลเหตุมาจากบริษัทน็อตโวลต์ผู้ผลิตแบตเตอรี่รายใหญ่ของสวีเดนสหภาพยุโรปยื่นล้มละลายในสหรัฐอ้างว่าขาดเทคโนโลยีการผลิตจุดเริ่มมาจากคานสันอดีตผู้บริหารระดับสูงของบริษัทเทสลาคุยโวอวดว่าจะผลิตแบตเตอรี่ไฟฟ้าที่ปลอดจากเทคโนโลยีจีนราคาต้นทุนถูกกว่าแซงหน้าให้ได้ส่งผลให้รัฐบาลสหรัฐตีปีกปักใจเชื่อทุ่มเงินทุนสนับสนุน 9,000 ล้านดอลลาร์สร้างโรงงานผลิตแบตเตอรี่ไฟฟ้านอร์ทโวลต์ในสวีเดนใหญ่ที่สุดในโลกจ้างแรงงานท้องถิ่นไปทำงานรวบรวมหัวกะทิผู้เชี่ยวชาญเทคโนโลยีชาวอเมริกันเยอรมนีแคนาดาสวีเดนและญี่ปุ่นจำนวนมากไปบริหารโรงงานแต่แล้วเวลาผ่านไปเนิ่นนานก็ไม่สามารถผลิตแบตเตอรี่ออกมาได้แม้แต่ลูกเดียวพวกเขาอ้างว่าไม่มีชิ้นส่วนการผลิตที่สำคัญเราทำไม่ได้จำเป็นต้องนำเข้าจากจีนอย่างไม่อาจเลี่ยงได้คือชั้นไดอะแฟมและชั้นอิเล็กโทรดในแบตเตอรี่สุดยอดพัฒนานิวไฮเทคของจีนที่ทำได้เพียงประเทศเดียวในโลกเท่านั้นจากนั้นสั่งสินค้าจากเมืองอูซีของจีนแอบนำเข้ายุโรปแบบเขินๆแต่แล้วพวกเขาก็ยังใช้ไม่เป็นวิศวกรตะวันตกบ่นว่าอุปกรณ์จีนสลับซับซ้อนมากเกินไปไม่สามารถเข้าใจกระบวนการทำงานได้พวกเขาใช้เวลานานพยายามทำวิศวกรรมย้อนกลับและทดสอบการใช้งานแต่ประสิทธิภาพแบตเตอรี่ทำได้อัตราเพียง 40% เท่านั้นในขณะที่แบตเตอรี่บริษัท CATL ของจีนมีอัตราสูงถึง 99.98% สุดท้ายต้องส่งเทียบเชิญวิศวกรและแรงงานที่มีประสบการณ์ชาวจีนจำนวน 200 คนโดยยอมจ่ายเงินเดือนกว่า 1.5 ล้านบาทต่อคนต่อปีแต่เนื่องจากผู้บริหารวิศวกรชาวอเมริกันและยุโรปมีอีโก้สูงการบริหารที่วุ่นวายไม่มีเทคโนโลยีของตนเองขาดความรู้ที่เพียงพอทำให้โรงงานเกิดเหตุระเบิดไฟไม่หลายครั้งพวกเขาเอาเครื่องดูดฝุ่นธรรมดาไปดูดฝุ่นโลหะที่ตัดออกจากแบตเตอรี่จนเกิดระเบิดในโรงงานทำพนักงานระเหยเป็นโกโก้ครั้นไปหลายรายทีมรักษาความปลอดภัยนับร้อยคนก็ไม่รู้จะทำอย่างไรต่อสั่งนำเข้าเตาอบจากเกาหลีใต้แต่เกิดปัญหามีอากาศเข้าไปในเตาอบทำให้เกิดระเบิดซ้ำเละไปอีกระหว่างการผลิตมีขั้นตอนการเชื่อมแบตเตอรี่ต้องใช้ก๊าซฮีเลียมในการตรวจสภาพการรั่วไหลวิศวกรชาวยุโรปที่เงินเดือนสูงมากถามวิศวกรจีนว่าใช้ก๊าซไฮโดรเจนได้ไหมเพราะราคาถูกกว่าชาวจีนต้องเลคเชอร์อธิบายว่าไม่ได้จริงๆเพราะไฮโดรเจนเป็นสารไวไฟและเป็นซุปเปอร์ระเบิดเมื่อผสมกับอากาศวิศวกรจีนเสนอแนะใช้อุปกรณ์วางก้อนแบตเตอรี่โดยมีตารางโลจิสติกขนส่งแบตเตอรี่ล็อกให้อยู่นิ่งแต่แรงงานชาวยุโรปก็ละเมิดความปลอดภัยเอาสิ่งของต่างๆไปวางมั่วจนเกิดความผิดพลาดจากนั้นก็โทรไปด่าโทษว่าอุปกรณ์ของจีนมีปัญหาผู้จัดการชาวจีนรีบนั่งเครื่องบินไปตรวจเมื่อเห็นสภาพแทบจะเป็นลมบอกว่ารีบเอาของเหล่านี้ออกมาจากความเสี่ยงแต่วิศวกรและแรงงานชาวยุโรปทำท่างงและถามว่าถ้าเอาออกมาจะไปเก็บไว้ที่ไหนดีผู้บริหารของบริษัทนอร์ทโวลต์ใช้เงินจำนวนมหาศาลจ้างวิศวกรและพนักงานกว่า 1,000 คนเวลาผ่านไป1 ปีสามารถผลิตแบตเตอรี่รถยนต์ได้แค่52ก้อนเท่านั้นหัวจะปวดบริษัท BMW ของเยอรมนีสั่งซื้อพรีออเดอร์แบตเตอรี่มูลค่า 1,400 ล้านดอลลาร์แต่สุดท้ายใช้ใส่ในรถได้ไม่กี่คันเท่านั้นและประสิทธิภาพต่ำบริษัทสหรัฐและยุโรปที่เคยฝากความหวังลมๆแล้งๆไว้กับบริษัทนอร์ทโวลต์สวีเดนว่าจะสามารถช่วยเปลี่ยนเกมอุตสาหกรรมผลิตรถยนต์ไฟฟ้าของชาวตะวันตกต้องผิดหวังเมื่อใช้เงินลงทุน 9,000 ล้านดอลลาร์หมดแล้วและบริษัทยังมีหนี้สินอีกมากไม่ได้มุ่งหวังการผลิตแบตเตอรี่รถยนต์แท้จริงแต่มุ่งหวังถุงขนมเงินทอนเงินลงทุนจำนวนมหาศาลที่ปวดกระดองใจคือแรงงานชาวยุโรปฝันถึงผลกำไรจึงแห่ทุ่มซื้อหุ้นของบริษัทเป็นเงินคนละหลักแสนหรือล้านดอลลาร์หวังให้บริษัทเข้าตลาดหลักทรัพย์จะได้กลายเป็นเศรษฐีแต่ต้องฝันสลายเมื่อบริษัทยื่นล้มละลายเงินที่เก็บสะสมเป็นเวลานานของพวกเขาก็หายวับไปในสายลมพร้อมกับแบตเตอรี่สายพันธุ์ประหลาดของสหรัฐและยุโรปเทคโนโลยีเอาฮาหัวเราะไม่ได้ร้องให้ไม่ออกนั่นเองโปรดกดไลค์กดแชร์พร้อมกดปุ่มติดตามไว้แจ้งเตือนตอนต่อไป